สวัสดีค่ะก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูแลร่างกายสวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะวันนี้นะคะนุกเอาสบู่ล้างหน้านะคะสูตรหนึ่งนะคะที่เหมาะสำหรับคนเป็นฝ้าเป็นกระนะคะช่วยฝ้ากระจางไวและไม่แพ้นะคะเพราะทุกอย่างทำมาจากธรรมชาติค่ะแต่ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำค่ะแรกเลยนะคะให้เพื่อนๆเตรียมน้ำนะคะประมาณ2 ถ้วยตวงนะคะใส่ลงไปค่ะและก็เปลือกส้มนะคะโดยที่เราจะต้องล้างเปลือกส้มให้ถึงที่นะคะนี่นะคะปอกลงไปเลยค่ะนะคะปอกเปลือกส้มลงไปในลักษณะอย่างนี้ซอยนิดๆก็ได้นะคะนี่นะคะใช้ประมาณ2 ลูกนะคะเปลือกส้มแล้วเดี๋ยวเราจะไปตั้งไฟกันนะคะแล้วก็พอมันเดือดนะคะเพื่อนๆต้องหลีไฟให้ต่ำที่สุดนะคะแล้วต้มต่ออีกประมาณ5 นาทีนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปต้มกันค่ะทีนี้เราต้มกันนะคะตอนนี้รอจนเดือดนะคะแล้วก็หลีไฟต่ำพอเดือดนะคะเราหลีไฟให้ต่ำเลยค่ะและต้มทิ้งไว้อีก5 นาทีนะคะ5 นาทีผ่านไปนะคะเราปิดแก๊สนะคะแล้วก็รออย่างเงี้ยจนมันเย็นนะคะแล้วเอาไปผสมกับในส่วนของสบู่ของเด็กนะคะค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะกรองนะคะเปลือกส้มออกมานะคะมันก็จะได้เป็นน้ำลักษณะอย่างนี้นะคะก็เป็นสีเหลืองๆนะจ๊ะแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็ใส่นะคะในส่วนของแชมพูหัวแชมพูไปนะคะเด็กลงไปนะก็คือหัวแชมพูเด็กนะคะก็1:2ก็คือสมมุตินะคะก็คือน้ำต้มนะคะในส่วนของเปลือกนะคะเปลือกส้ม1 ถ้วยตวงนะคะก็หัวแชมพูก็เศษ1/2 ถ้วยตวงนะคะหลังจากนั้นเดี๋ยวเราบรรจุขวดกันค่ะค่ะสรรพคุณทางยาของเปลือกส้มนะคะต่อความงามมีเยอะมากๆสรรพคุณแรกคือเปลือกส้มนะคะจะช่วยปรับสมดุลให้แก่ผิวนะคะทำให้ผิวเนียนเรียบเหมาะสำหรับผิวมันที่สุดนะคะคือลดความมันบนใบหน้านั่นเองค่ะ3ค่ะเปลือกส้มนะคะรักษาสิวผิวอักเสบนะคะในเปลือกส้มนะคะมีน้ำมันหอมระเหยอยู่หลายชนิดทั้งซิตรัสและเจอรานิออนนะคะและไลนาโลออนนะคะซึ่งมีคุณสมบัติเด่นในการทำความสะอาดนะคะโดยผิวหนังที่เป็นสิวอักเสบนะคะหรือมีสิ่งสกปรกนั่นเองค่ะจะช่วยตรงนี้ได้เลยนะคะลดอาการอักเสบบนผิวหนังจะบรรเทาลงอย่างรวดเร็วนะคะซึ่งเปลือกส้มนะคะสารต่างๆเนี่ยมันจะช่วยในเปลือกส้มนะคะจะมีวิตามินซีอยู่สูงนะคะและสามารถที่จะนำนะคะมาทำในสูตรนี้ได้เพื่อป้องกันฝ้ากระนะคะจุดด่างดำได้ดีนะคะจะค่อยๆจางลงนั่นเองค่ะจะเห็นได้ว่านะคะวิธีการนี้นะคะจะทำง่ายนะคะเน้นย้ำนะคะว่าให้เลือกสบู่เหลวของเด็กนะคะถ้าเราไม่มีเวลาว่างที่จะไปซื้อหรือทำเองนะคะซึ่งคลิปหน้าๆนะคะนุกจะเอาสบู่ที่ทำเองนะคะเป็นหัวสบู่ธรรมชาติ 100% มาฝากกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนนะคะหวังว่าคลิปนี้ของนุกนะคะจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ